สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็เป็นการรักษาหูดตอนที่2นะคะอยู่บ้านนานๆก็มารักษาหูดด้วยวิถีชาวบ้านงบน้อยแล้วก็หายจริงสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรักษาหูดที่เท้านะคะจะมาเล่าต่อจากคลิปแรกก็ขอสรุปสั้นๆก่อนนะคะก็คือวิธีการรักษาตามวิถีชาวบ้านที่ทำนี่ก็คือเอาเกลือมาต้มกับน้ำร้อนก็ขอเป็นเกลือให้มันเข้มข้นหน่อยก็อาจจะใช้ประมาณสัก500กรัมหรือ300กรัมแต่500กรัมก็ดีนะคะแล้วก็หลังจากที่เอามาต้มกับน้ำจนมันละลายเสร็จเนี่ยเราก็ไปผสมกับน้ำเย็นเพื่อให้น้ำมันอุ่นขึ้นทำให้น้ำอุ่นพอที่เราจะแช่เท้าลงได้คือถ้าร้อนนี่จะทำให้เท้าพองแต่ถ้าเย็นไปก็เอาให้มันอุ่นจัดนะคะการแช่เท้านี่ก็จะแช่ประมาณ10-30 นาทีคือจนกระทั่งน้ำมันเย็นลงแล้วก็ทำต่อเนื่องไปทุกวันประมาณ2-4 สัปดาห์หูดเขาก็จะหายหูดเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะสามารถเกิดได้ทั่วร่างกายใบหน้าก็เป็นได้นิ้วมือนิ้วเท้าฝ่าเท้าเป็นได้หมดนะคะถ้าเริ่มเป็นหูดใหม่ๆก็ควรจะรีบรักษาเพราะถ้าเกิดหูดเขาโตไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเราไปรักษาเราตัดหูดแล้วเราจะต้องเอารากออกมาด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยเป็นหลุมได้เวลาเป็นหูดแล้วเนี่ยก็สร้างความเจ็บปวดเหมือนกันนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นบริเวณฝ่าเท้านี่เวลาเดินก็จะมีความรู้สึกเจ็บหรือถ้าเกิดว่าเราเป็นตรงช่วงไหนที่ว่าใส่เสื้อผ้าแล้วไปโดนเนี่ยเสียดสีบ่อยๆก็จะเจ็บอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นหูดก็รีบๆไปรักษานะคะจะไปหาคุณหมอหรือว่าจะมาใช้วิธีนี้ลองดูก็ได้นะคะเป็นวิธีการรักษาที่คนต่างจังหวัดเขาสมัยก่อนหลาย10 ปีมาแล้วเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าคนที่เป็นเนี่ยก่อนที่เขาจะมาใช้วิธีนี้เนี่ยก็พยายามที่จะไปหาหมอก่อนคนแรกที่คุณบีองรู้จักแล้วก็ใช้วิธีนี้รักษาก็คือพี่สะใภ้ของตัวเองนะคะเขาก็เป็นหูตั้งแต่พ.ศ. 2546เขาบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่สามารถยืนยันได้ 100% นะคะว่าวิธีนี้เนี่ยจะรักษาได้หายสำหรับทุกคนก็คือพี่สะใภ้เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพ.ศ. 2546เนี่ยแกก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแถวศรีลมตอนที่เขาเริ่มเป็นนี่เขาก็รู้สึกเจ็บเท้าทั้งสองข้างก็ค่อยๆเจ็บจนกระทั่งมันเจ็บมากจนรู้สึกว่าเดินไม่สบายแล้วก็เลยไปหาคุณหมอในโรงพยาบาลที่ตัวเองทำนะคะอันนี้คุณหมอเขาก็ตรวจพบว่ามีหูดใต้ฝ่าเท้าเนี่ยเท้าสองข้างนี้รวมกัน27 เม็ดซึ่งหูดเนี่ยทั้งหัวแล้วก็ทั้งตัวล่างมันก็อยู่ในฝ่าเท้าใช่ไหมคะมันไม่ได้โผล่มาเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำว่าวิธีที่จะรักษาก็คือจะต้องผ่าตัดเนื่องจากหูดมันเยอะก็เลยเอาหูดออกเสร็จเนี่ยก็จะต้องนอนพักเป็นอาทิตย์ส่วนค่ารักษาทั้งหมดนี่ก็คือฟรีนะคะเพราะว่าพี่สะใภ้เขาทำงานที่นี่ก็เป็นสวัสดิการที่รักษาฟรีทั้งที่พักแล้วก็ค่ารักษาทั้งหมดแต่ปัญหาก็คือพี่สะใภ้เขาก็จะกังวลเกี่ยวกับว่าเขาจะต้องนอนพักนานและเป็นที่เท้านี่เขาก็ห่วงงานด้วยและอย่างตอนนั้นเนี่ยลูกเขาก็ยังเล็กอยู่พี่สะใภ้นี่เขาก็จะอยู่บ้านเดียวกับคุณแม่นะคะเพราะว่าพี่ชายก็อยู่บ้านเดียวกันคราวนี้เขาก็เลยมาปรึกษากับคุณแม่ของคุณมีองค์คุณย่าเขาก็เลยแนะนำบอกว่าคือคนสมัยก่อนอ่ะคุณย่าก็อายุมากแล้วก็บอกว่าสมัยก่อนอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเป็นแผลที่เท้าหรือเป็นหนองหรือว่าเป็นหูดอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีหยูกยาอะไรที่จะรักษาได้ใช่ไหมคะก็เวลารักษาส่วนใหญ่ก็จะใช้สมุนไพรแต่คุณย่าบอกว่าให้แช่น้ำเกลือเพราะว่าเคยมีคนแช่น้ำเกลือแล้วหายพี่สะใภ้เขาก็เลยคิดว่าก่อนที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ยเราลองรักษาวิธีนี้ดูก่อนดีกว่าเพราะถ้าเกิดเรารักษาด้วยวิธีนี้หายได้เนี่ยมันก็จะได้ไม่มีแผลแล้วเราก็ไม่ต้องพักนานด้วยตอนนั้นเขาก็เลยเอาเกลือเนี่ยมาต้มกับน้ำร้อนแล้วก็แช่เท้าเขาก็แช่อย่างนี้ทุกวันหลังจากเลิกงานเขาก็จะต้มน้ำแล้วก็มาแช่เท้าทุกวันน่ะติดต่อกันประมาณ1 อาทิตย์รู้สึกจะประมาณ2 อาทิตย์เขาก็มีความรู้สึกว่าเท้าเขาไม่เจ็บตอนแรกเขาเจ็บใช่ไหมคะมันเหมือนกับมีหูดอยู่ในเท้าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแข็งๆเขาก็เดินเจ็บแล้วพอเข้ามาแช่เท้าด้วยน้ำเกลือเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์
เขาก็ไม่เจ็บเขาก็แช่ต่อไปเรื่อยๆรู้สึกจะประมาณเห็นพี่สะพ้ายบอกว่าประมาณ3 อาทิตย์เขาก็ไม่เจ็บเท้าแล้วก็เดินไปทำงานได้ปกตินะคะแล้วเขาก็ไม่ต้องไปผ่าอีกเลยแล้วก็ตั้งแต่พศ2546จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็เกษียณมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นอีกเลยส่วนคนที่สองที่รักษาวิธีนี้นะคะก็คือเป็นเพื่อนที่ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันกับพี่สะพ้ายแต่ว่าอยู่คนละแผนกพี่สะพ้ายก็แนะนำเหมือนกันบอกว่าลองใช้วิธีนี้ดีกว่าลองใช้ดูถ้าเกิดหายเราก็ไม่ต้องไปผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเรามันไม่หายเราก็ผ่าตัดเพราะว่าค่ารักษามันก็ฟรีหมดทุกอย่างอยู่แล้วและเพื่อนของพี่สะพ้ายเขาก็ลองทำดูแล้วก็หายมันจะเป็นหูใต้ฝ่าเท้าไงคนที่3นี่ก็เป็นลูกของคุณมีองค์เองค่ะก็คือได้มีโอกาสช่วยเขารักษาคนนี้เขาก็เป็นหูดที่ฝ่าเท้า2 ข้างรวมกันก็ประมาณ10 เม็ดก็เพิ่งเป็นก็คือพศ2561ตอนที่เขาเป็นเนี่ยเขาก็เล่าให้อาการฟังครั้งแรกๆเนี่ยก็คือเขาเดินไปเขารู้สึกเจ็บเท้าจับเท้าดูมันก็แข็งๆแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรโผล่มามันเป็นหูดอยู่ข้างในค่ะเขาก็เลยไปหาหมอที่คลินิกพิเศษโรงพยาบาลของรัฐคุณหมอก็ตรวจดูเรียบร้อยก็บอกว่าฝ่าเท้าของเขา2 ข้างเนี่ยมีหูทั้งหมด10 กว่าเม็ดวิธีการรักษาก็คือเขาจะพ่นไนโตรเจนเข้าไปนะคะเพื่อจะทำให้หูเนี่ยมันแข็งแล้วเขาก็พอมันโผล่หัวออกมานี่เขาก็จะค่อยๆตัดแล้วเขาก็จะนัดไปแต่ละครั้งเนี่ยค่อยๆพ่นแล้วก็โผล่มาตัดไปเรื่อยๆก็นั้นคุณมีองค์จำได้เลยว่าไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่พอกลับมานี่ก็มาเห็นแผลของเขาก็คือเป็นหนองเลยเพราะว่ามันรักษาแล้วมันก็ต้องตัดใช่ไหมครับมันก็มีเลือดออกแล้วเขาต้องเดินคือเขาไม่สามารถหยุดงานได้เกินกว่า3 วันเงี้ยแล้วต้องเดินไปทำงานมันก็จะทำให้แผลเป็นหนองดังนั้นคุณมีองค์ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นตรงเท้าตรงส้นเท้าหรือตรงใกล้ๆนิ้วถ้าเกิดเขาตัดเนื้อไปเรื่อยๆเงี้ยแล้วก็เคยลองถามเขาบอกว่าถ้าเกิดตัดไปเรื่อยๆเหมือนกับเราเป็นหูที่แขนที่อะไรเงี้ยถ้าเกิดแผลมันใหญ่มันเป็นเยอะๆเนี่ยเหมือนกับเนื้อมันก็เป็นหลุมแล้วถ้าเกิดเนื้อมันไม่ขึ้นมาเต็มแล้วเกิดเวลาเดินไปกลายเป็นว่าเราเดินเป็นกระเพกไปมีโอกาสเป็นอย่างนี้ไหมเขาก็เลยกังวลก็เลยโทรไปปรึกษากับพี่สะพ้ายก็บอกเนี่ยบังเอิญเขาเคยเป็นไงเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขารักษาอย่างนี้คราวนี้คุณมีองค์ก็ก็ลองรักษาอย่างนี้ดูก็ดีแล้วคราวนี้ก็พอดีมีโอกาสได้ไปทำบุญก็เจอกับพระที่ว่าเราเคารพนับถือก็เลยลองปรึกษาท่านก็รู้เกี่ยวกับพวกสมุนไพรท่านก็แนะนำบอกว่าเนี่ยให้ใช้เกลือตอนนั้นก็ดีใจนะคะเพราะถ้าเกิดท่านแนะนำให้เราใช้สมุนไพรเราก็คงอาจจะต้องลองใช้2 วิธีนี้พอได้ไอเดียนี้เสร็จกลับมาคุณมีองค์ก็เลยมาลองต้มน้ำเกลือเนี่ยรักษาให้กับลูกตอนนั้นก็ต้มก็ทำเป็นน้ำเกลือแบบเข้มข้นเหมือนกันนะคะประมาณช่วงแรกก็ประมาณ500 กรัมถามว่าใช้เกลืออะไรตอนแรกก็ใหม่ๆก็ใช้เกลือที่ปรุงอาหารก็เป็นถุงสีฟ้านะคะแต่ตอนหลังใช้ทุกวันใช่ไหมคะที่บ้านเขาก็เลยไปซื้อเกลือที่แบบราคาถูกหน่อยที่เป็นถุงปุ๋ยเลยก็มาต้มก็เนี่ยต้มให้กับเขาคือรอจนกระทั่งเขารักษาแผลที่ว่าเป็นหนองที่เขาเคยไปผ่ามามันเจ็บจนเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็มัน10 กว่าเม็ดไงมันต้องไปหาหมอบ่อยเสียทั้งค่ารถค่าเดินทางแล้วก็พอผ่ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะบางทีเดินไม่ไหวก็ต้องลาหยุดงานเนี่ยเขาก็กังวลใจก็เลยใช้วิธีนี้รอให้แผลเขาหายสนิทพอแผลหายสนิทก็เริ่มแช่น้ำเกลือเลยนับไปเลยจำได้เลยว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็เริ่มดีปกติเป็นหูที่เท้าเวลาเขาเดินนี่เขาจะเจ็บพอแช่ใหม่ๆแช่ไปอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าเขาก็จะเดินได้ปกติแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเขาขอแช่ให้1 เดือนเลยดีกว่าหลังจากนั้น1 เดือนเนี่ยหูดมันก็ไม่เจ็บเขาก็เดินได้ตามปกติมาจนกระทั่งถึงวันนี้เลยก่อนที่ลูกสาวจะมาใช้วิธีนี้ที่เขาไปตัดหูดรักษาที่โรงพยาบาลนะคะต้องเดินทางไปไกลเนี่ยเขาก็จะรู้สึกจะตัดไปประมาณ2 เม็ดนะคะมันก็จะมีแผลด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยหยุดการรักษาแค่นั้นแล้วก็รักษาแผลให้มันแห้งให้หนองหายไปแล้วก็มาแช่น้ำเกลือแทนที่มันเป็นหนองหรือรักษาได้ยากนี่ก็เพราะว่ามันเป็นที่เท้ามันต้องเดินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะหายยากมากท่านฟังคลิปนี้แล้ว
รู้สึกว่ามีประโยชน์มีสาระก็กรุณาแชร์ไปให้แก่เพื่อนๆหรือให้กับคนที่ท่านรู้จักนะคะเพื่อว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้มีหูดเยอะๆอย่างนี้จะได้ใช้วิธีนี้รักษาคือวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกที่สุดแล้วก็ไม่เจ็บตัวคุณมีองค์เชื่อว่าก็ยังมีคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ต้องเสียค่าเดินทางและยิ่งมีหูดหลายๆเม็ดเนี่ยเขาก็จะต้องเสียค่าเดินทางเยอะมากถ้าเขาใช้วิธีนี้แล้วหายก็จะดีใจอย่างมากก็ถือว่าได้บุญแล้วเราก็แบ่งปันประสบการณ์กันไปในคลิปนี้ก็พยายามมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่าอยากให้คนที่ว่าเขาไม่ใช่คนไทยแล้วเกิดเขาเป็นหูดเนี่ยแล้วเขาลองใช้วิธีนี้เขาก็จะได้อ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ไปลองทำดูคุณมียงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยงบประมาณที่น้อยแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับฟังจนจบ